มาทำดอกไม้ให้แฟนกันค่ะหรือจะเป็นของขวัญวันปัดฉิมรับปริญญาก็ได้นะน้องเป็นดอกไม้นุ่มนิ่มแล้วก็ตัวก้านดัดได้เอาไว้ตกแต่งบ้านได้ค่ะในเซตนะคะก็จะมีตัวไหมให้ปลายมีลวดเกสรแล้วก็อุปกรณ์ปักเย็บค่ะก่อนอื่นนะคะเอาลวดกับตัวไหมสีขาวมานะคะพับปลายด้านหนึ่งของลวดให้เป็นโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ร้อยเข้าไปในไหมสีขาวตลอดเส้นเลยค่ะเราจะได้ไหมสีขาวที่ดัดได้มาแล้วนะคะเริ่มดัดจากข้างในนะคะก็คือดัดเป็นกลีบนะคะเป็นตัวยูคว่ำแบบนี้1กลีบขนาดประมาณ7เซนนะคะแล้วก็พับไปทั้งสิ้น5กลีบนะคะถ้าปลายไหมยังเหลือก็ให้ทำการใช้กรรไกรตัดทิ้งได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็จัดน้องทั้ง5แฉกออกเป็นเหมือนกลีบดอกเดซี่แบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงกลางเดี๋ยวเราจะแปะเกสรซ่อนปลายไว้นะคะด้านหลังเดี๋ยวไว้ทำก้านค่ะปลายลวดที่เหลือด้านหลังนะคะให้เราพับปลายเป็นโค้งแบบนี้แล้วก็ร้อยตัวไหมสีเขียวเข้าไปเลยค่ะด้านไหมสีเขียวไปจนสุดดอกนะคะแล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะยึดติดตัวก้านสีเขียวเข้ากับดอกสีขาวค่ะเกสรก็เช่นกันนะคะเราใช้ปืนกาวแล้วก็ติดไปตรงกลางแบบนี้ค่ะที่ปลายอีกด้านนะตัดลวดทิ้งไปได้เลยแล้วเราก็จะมาเย็บปลายปิดกันค่ะวิธีเย็บก็คือการสอยผ้าเลยนะคะปิดให้เรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นก้านสวยงามแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วสามารถเอาไปมอบเป็นของขวัญให้แฟนของขวัญรับปริญญาหรือปัดฉิมได้เลยนะคะใครสนใจอุปกรณ์ก็ทักแชทมาซื้อได้เลยนะหรือใครสนใจลิขสิทธิ์เอาไปทำขายก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ